สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับบ้านไร่สายทองนะครับในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาปลูกถั่วฝักยาวเอาไว้กินกันนะครับสำหรับการปลูกถั่วฝักยาวนั้นสามารถปลูกได้ง่ายๆเลยนะครับแล้วถั่วฝักยาวนี้ก็มีประโยชน์มากมายเลยนะครับไม่ว่าเราจะนำมาทำเป็นต้มผัดแกงทอดเป็นส้มตำเป็นผักแหนมต่างๆได้หลากหลายถั่วฝักยาวมีโปรตีนสูงเพราะฉะนั้นปลูกเอาไว้ทานเองไม่ต้องใช้สารเคมีดีกว่านะครับนี่แหละครับขั้นตอนแรกในการปลูกถั่วฝักยาวผมก็จะต้องกำจัดวัชพืชในบริเวณแปลงดินที่ผมจะปลูกถั่วฝักยาวนะครับกำจัดวัชพืชออกให้หมดแบบนี้ละครับดินสำหรับปลูกถั่วฝักยาวนะครับควรจะเป็นดินร่วนปนทรายหรือว่าเป็นดินที่ระบายน้ำได้ดีครับน้ำไม่ท่วมขังหาบริเวณที่ไม่มีน้ำท่วมขังนะครับไม่อย่างนั้นแล้วรากของถั่วฝักยาวก็จะเน่าได้ครับหลังจากกำจัดวัชพืชพรวนดินเสร็จแล้วผมจะพรวนดินเป็นหลุมแบบนี้นะครับใส่ปุ๋ยคอกลงไปแล้วก็เราสามารถหาเมล็ดของถั่วฝักยาวจากร้านที่ขายเมล็ดพันธุ์ทั่วไปได้เลยนะครับนำลงมาปลูกหลุมละประมาณ 4-5 เมล็ดครับแต่ละหลุมห่างกันประมาณสัก1ฟุตครับ30 เซนติเมตรแบบนั้นละครับหลังจากเวลาผ่านไปประมาณสัก1สัปดาห์นะครับเราก็จะเห็นต้นถั่วฝักยาวงอกออกมาแบบนี้ละครับเห็นไหมล่ะครับง่ายๆครับการปลูกถั่วฝักยาวนี่แหละครับต้นถั่วฝักยาวที่ผมปลูกแล้วก็งอกมาแบบนี้ล่ะครับแปลงดินแปลงบริเวณที่ปลูกถั่วฝักยาวนะครับจะสังเกตเห็นว่าผมจะยกแปลงขึ้นมานิดนึงหรือว่าปลูกในบริเวณที่น้ำไม่ท่วมขังนะครับป้องกันการเน่าเสียของรากของต้นถั่วฝักยาวนั่นเองครับหลังจากที่มันงอกขึ้นมาแบบนี้แล้วผมก็จะนำไม้ไผ่มาทำค้างให้มันเกี่ยวพันขึ้นไปนะครับเพื่อจะได้ออกดอกออกฝักนั่นเองครับสำหรับการทำค้างถั่วฝักยาวของผมนะครับถ้าคุณผู้ชมสังเกตเนี่ยผมจะทำค้างค่อนข้างแข็งแรงนะครับขุดหลุมค่อนข้างลึกแล้วก็ฝังไม้ท่อนใหญ่ๆนะครับเนื่องจากว่าการทำค้างครั้งเดียวของผมเนี่ยผมจะใช้ปลูกผักนานาชนิดที่เป็นผักจำพวกเถาพันเลื้อยเกี่ยวขึ้นค้างเนี่ยนะครับผมจะใช้ค้างนี้ประมาณ 2-3 ปีเลยละครับไม่ต้องทำใหม่ครั้งต่อไปครับเพราะฉะนั้นทำครั้งเดียวให้แข็งแรงไปเลยแบบนี้ละครับค้างที่ทำนี้เป็นเพียงโครงสร้างหลักนะครับหลังจากนี้เราจะต้องนำกิ่งไม้เล็กๆหรือว่าไม้ไผ่นะครับมาปักบริเวณรอบๆค้างอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้เถาของถั่วฝักยาวพันขึ้นค้างไปครับหลังจากผ่านไปประมาณสัก1เดือนนะครับเถาของถั่วฝักยาวก็จะพันขึ้นค้างมาแบบนี้ละครับแล้วก็จะเริ่มออกดอกออกฝักถั่วฝักยาวมาให้เราได้เห็นกันนะครับอายุประมาณ1เดือนเราก็จะเริ่มเห็นถั่วฝักยาวกันแล้วล่ะครับนี่แหละครับถั่วฝักยาวเล็กๆแบบนี้ละครับรุ่นแรกๆนะครับถั่วฝักยาวก็จะออกบริเวณที่เตี้ยๆนะครับหลังจากนั้นรุ่นต่อๆไปถั่วฝักยาวที่พันเกี่ยวค้างขึ้นไปก็จะเริ่มออกสูงขึ้นเรื่อยๆตามค้างนั่นแหละครับถั่วฝักยาวเราสามารถเก็บเกี่ยวได้วันเว้นวันเลยนะครับมันค่อนข้างโตไวมากโดยเฉพาะถ้าเรารดน้ำให้เพียงพอนะครับรดน้ำวันเว้นวันนะครับผมจะไม่รดน้ำทุกวันนะครับให้มันเหมือนกับว่ารดน้ำ1วันแล้วได้พักฟื้นสังเคราะห์แสงสร้างอาหารอีก1วันแล้วก็รดน้ำวันสลับวันแบบนี้นะครับการรดน้ำทุกวันก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะครับเพราะอาจจะทำให้รากของถั่วฝักยาวเน่าได้เว้นแต่ว่าในช่วงฤดูร้อนที่ร้อนจัดเราอาจจะต้องรดน้ำทุกวันเพื่อให้ความชุ่มชื้นแก่มันแค่นั้นเองครับนี่แหละครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับคุณแม่เก็บฝักถั่วฝักยาวลองมาดูบรรยากาศที่คุณแม่เก็บกันนะครับการเก็บถั่วฝักยาวนะครับเราก็จะเด็ดบริเวณขั้วของมันระมัดระวังนะครับไม่ให้ยอดถั่วฝักยาวเถาถั่วฝักยาวหรือว่าฝักที่ยังมีขนาดเล็กต้องแตกหักเสียหายครับคอยระมัดระวังด้วยนะครับนี่แหละครับถั่วฝักยาวที่ออกในรุ่นแรกๆนะครับมันก็จะออกบริเวณโคนต้นแบบนี้แหละครับไม่ต้องเก็บสูงมากนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกในรุ่นต่อๆไปหลังจากถั่วฝักยาวของเราเจริญเติบโตแล้วก็พันเกี่ยวขึ้นค้างไปแล้วเราก็จะเริ่มเห็นถั่วฝักยาวที่อยู่บนค้างสูงขึ้นเรื่อยๆครับ
สำหรับแปลงปลูกถั่วฝักยาวของผมนะครับอย่างที่เห็นในตอนต้นผมใช้ปุ๋ยคอกนะครับไม่ว่าจะเป็นขี้วัวขี้ไก่อะไรแบบนั้นแหละครับมาคลุกเคล้าผสมกับดินในแปลงปลูกหรือว่าหลุมปลูกนะครับเนื่องจากว่าปุ๋ยคอกจะให้สารอาหารที่ยาวนานมากกว่าปุ๋ยเคมีครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่บ้านไร่สายทองของเรานี้เราทำเกษตรแบบอินทรีย์ครับดังนั้นจึงใช้ปุ๋ยคอกอาจจะไม่ได้ให้ผลที่เห็นทันตาแต่ว่ามันให้ผลในระยะยาวครับทำให้ดินร่วนซุยแล้วอย่างต้นถั่วฝักยาวแบบนี้เราก็จะมีระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวที่ยาวนานครับไม่ได้เก็บเกี่ยวแป๊บเดียวแล้วก็เถาเหี่ยวเฉาไปนะครับต้นถั่วฝักยาวแบบนี้ผมเคยปลูกแล้วใช้ระยะเวลาเก็บเกี่ยวผลฝักของมันเนี่ยได้ยาวนานถึง2เดือนกว่าเลยนะครับหรือในบางครั้งก็ยาวนานได้ถึง3เดือนเลยทีเดียวเก็บวันเว้นวันไปนะครับนี่แหละครับลองมาดูคุณแม่เก็บถั่วฝักยาวกันนะครับคุณผู้ชมครับโดยส่วนมากแล้วศัตรูพืชของต้นถั่วฝักยาวนี้ก็จะเป็นจำพวกเพลี้ยอ่อนนะครับเพลี้ยอ่อนจะมาเกาะอยู่บริเวณยอดของต้นถั่วฝักยาวเพื่อดูดกินน้ำเลี้ยงจากถั่วฝักยาวนั่นเองครับแต่ว่ายังโชคดีนะครับที่สวนของผมทำแบบอินทรีย์ดังนั้นในสวนก็จะมีตัวเต่าทองครับเต่าทองจะเป็นตัวที่มากินเพลี้ยอ่อนอีกทีหนึ่งดังนั้นเพลี้ยอ่อนจึงไม่สามารถระบาดในแปลงถั่วฝักยาวได้มากครับถั่วฝักยาวของผมจึงค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็รอดจากตัวเพลี้ยอ่อนมาได้แบบนี้แหละครับเนื่องจากว่ามีศัตรูของเพลี้ยอ่อนอีกทีนั่นก็คือเต่าทองที่มาช่วยกินกำจัดศัตรูพืชนั่นเองครับและนอกเหนือจากเพลี้ยอ่อนแล้วถั่วฝักยาวยังมีโรคอีกชนิดหนึ่งนั่นก็คือโรคราครับพืชเถาแบบนี้ส่วนใหญ่จะอ่อนแอกับโรครานะครับเชื้อราต่างๆและอย่างที่บอกนั่นแหละครับผมจะรดน้ำวันเว้นวันก็คือ2 วันลด1ครั้งนั่นเองครับเพื่อไม่ให้น้ำขังหรือว่าเฉอะแฉะมากจนเกินไปซึ่งจะเป็นตัวบ่อเกิดของเชื้อรานั่นเองครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับวิธีลดการเกิดเชื้อราในต้นถั่วฝักยาวนั่นก็คือปลูกในบริเวณที่น้ำไม่ท่วมขังครับบริเวณทางลาดหรือไม่เช่นนั้นแล้วถ้าไม่มีพื้นที่ปลูกจริงๆจำเป็นจะต้องปลูกก็ควรจะต้องยกแปลงขึ้นมาเล็กน้อยนะครับเพื่อไม่ให้รากของมันแช่อยู่ในน้ำที่เฉอะแฉะในพื้นที่แฉะนั่นเองครับป้องกันการเกิดเชื้อราป้องกันการเกิดรากเน่านั่นเองครับเราก็จะสามารถเก็บถั่วฝักยาวได้ระยะเวลายาวนานเลยนะครับอย่างที่บอกถั่วฝักยาวจะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับได้ประมาณ2เดือนเลยละครับและอย่างดูแลดีๆใส่ปุ๋ยคอกแบบนี้คุณแม่ก็สามารถเก็บถั่วฝักยาวในค้างนี้ได้ประมาณ2เดือนกว่าถึง3เดือนเลยนะครับทำให้เราได้ผลผลิตที่ยาวนานขึ้นหลังจากถั่วฝักยาวของเราเหลือกินแล้วเราก็สามารถนำไปขายได้ครับต้นหอมได้กับไม่ขายคุณแม่จะเก็บถั่วฝักยาวขายบริเวณหน้าสวนแค่นี้แหละครับไม่ต้องไปที่ไหนไกลขายมัดเล็กๆมัดละ5 บาทเองครับขายถูกกว่าตลาดมากเลยครับเห็นแบบนี้ขายอยู่แค่หน้าบ้านแต่ก็ไม่เคยเหลือนะครับเก็บออกมาทีไรลูกค้าขาประจำรู้ว่าเราทำแบบอินทรีย์ก็มาเหมามาซื้อกันไปหมดเลยครับบางคนก็นำไปทำอาหารภายในบ้านบางคนก็นำไปทำอาหารเพื่อขายต่อเป็นถุงเป็นแกงถุงอะไรแบบนั้นแหละครับขายให้ชาวบ้านต่ออีกทอดหนึ่งนี่แหละครับวิธีปลูกถั่วฝักยาวอย่างที่เห็นนั้นไม่ยากเลยนะครับอยู่ที่วิธีการเตรียมพื้นดินในการปลูกใช้ปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ดูแลระมัดระวังไม่ให้เถาของมันขาดในขณะที่เราเก็บเกี่ยวนะครับดูแลป้องกันพวกเพลี้ยอ่อนป้องกันพวกเชื้อราแล้วก็โรครากเน่าต่างๆครับและอย่างที่บอกคุณผู้ชมครับผมรดน้ำวันเว้นวันนะครับแต่ว่ารดครั้งหนึ่งค่อนข้างจะรดเยอะเพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นครับการรดที่โคนต้นของมันอาจจะได้น้ำก็จริงแต่อาจจะถูกแดดที่แผดเผาจากทางอากาศนะครับดังนั้นเวลาในการรดน้ำของผมเนี่ยผมจะรดบริเวณใบบริเวณยอดของมันด้วยนะครับเพื่อให้ได้รับความชุ่มชื้นให้คล้ายกับฝนตกลงมานั่นเองครับนี่แหละครับและเมื่อเราดูแลอย่างดีให้ปุ๋ยอินทรีย์รดน้ำสลับวันรดน้ำให้ความชุ่มชื้นกับบรรยากาศบริเวณยอดของมันแบบนี้ต้นถั่วฝักยาวของเราก็จะมีอายุยืนครับอย่างที่บอกในการปลูกตั้งแต่เริ่มต้นระยะเวลา1เดือนเริ่มให้ผลผลิตแล้วเราก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตไปได้อีกประมาณ 2-3 เดือนเลยทีเดียวการที่ต้นถั่วฝักยาวมีอายุยืนแบบนี้และเก็บเกี่ยวได้ระยะยาวทำให้เราลดต้นทุนในการที่จะต้องปลูกครั้งใหม่มากขึ้นเรื่อยๆครับ
ดังนั้นเราสามารถเก็บเกี่ยวในแปลงนี้ครั้งเดียวได้ยาวนานเป็นการลดต้นทุนเรื่องน้ำลดต้นทุนเรื่องเมล็ดพันธุ์แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลามาทำค้างบ่อยๆครับนี่แหละครับคุณผู้ชมปลูกถั่วฝักยาวไม่ยากเลยนะครับดังนั้นใครมีพื้นที่เล็กๆน้อยๆก็ลองปลูกกันดูนะครับหรือใครไม่มีพื้นที่ดินแบบนี้ลองปลูกในกระถางดูก็ได้นะครับแต่ผมเน้นว่าปลูกแบบอินทรีย์ใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ปรุงดินจะให้ผลผลิตที่ดีกว่านะครับต้นถั่วฝักยาวจะมีอายุที่ยืนมากกว่าครับนี่แหละครับคุณผู้ชมการปลูกถั่วฝักยาวง่ายๆครับแล้วสำหรับใครที่เพิ่งมาติดตามคลิปวิดีโอของบ้านไร่สายทองเป็นครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณครับในการจะมีอย่างต้นหอมได้กับมีขายครับมีเตี้ยบุญเอาวิดีโอ